หลายคนนั่งสมาธิมาเป็น10ปีจิตสงบนิ่งแต่ทำไมกิเลสหรือความทุกข์ในใจถึงยังไม่หายไปไหนคำตอบก็คือเราอาจจะยังขาดจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่เรียกว่าวิปัสสนาครับใน The Master Decoded EP นี้เราจะมาถอดรหัสซีรีส์ของดร.สุพีทุมทองกันต่อในตอนที่เจาะลึกถึงลักษณะและฐานะของวิปัสสนามาค้นพบความจริงกันครับว่าวิปัสสนาไม่ได้แยกขาดจากสมาธิแต่มันคือปัญญาที่ทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมเปลี่ยนจุดโฟกัสของจิตจากโลกที่วุ่นวายไปสู่ความดับทุกข์อย่างถาวรสะพานนี้หน้าตาเป็นอย่างไรและเราจะข้ามไปได้อย่างไรไปถอดรหัสพร้อมกันครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเดินทางสำรวจข้อมูลอย่างลึกซึ้งของเราในวันนี้ครับสวัสดีค่ะยินดีที่ได้มาร่วมพูดคุยกันอีกครั้งนะคะครับผมคือวันนี้เราจะมากางแผนที่ทางความคิดที่ว่าด้วยกลไกขั้นสูงสุดของจิตใจมนุษย์กันครับภารกิจหลักของเราก็คือการนำข้อมูลบรรยายของดร.สุพีทุงทองซึ่งท่านเจาะลึกเนื้อหาจากพระไตรปิฎกมาแกะรอยกันแบบบรรทัดต่อบรรทัดเลย เพื่อทำความเข้าใจบริบทที่ลึกที่สุดของคำว่าวิปัสสนาครับน่าสนใจมากค่ะเพราะจากข้อมูลที่เราเตรียมมาวิปัสสนาเนี่ยมันไม่ใช่แค่อากัปกิริยาของการนั่งหลับตาหรือว่าการเดินจงกรมแบบที่เราคุ้นชินกันนะคะใช่ครับคือมันไม่ใช่แค่รูปแบบภายนอกถูกต้องค่ะแต่มันคือสภาวะการทำงานของปัญญาที่สามารถเข้าไปรื้อถอนโครงสร้างความทุกข์ได้ถึงรากเลยค่ะซึ่งพอเราดำดิ่งลงไปในคำอธิบายของดร.สุพีเราจะเห็นเลยว่าระบบการทำงานของจิตใจเนี่ยถูกอธิบายไว้อย่างเป็นวิทยาศาสตร์มากๆวิปัสสนาไม่ใช่ความเชื่อลี้ลับเลยแต่เป็นกระบวนการที่ตรวจสอบและสังเกตได้จริงค่ะเอาล่ะเรามาค่อยๆแกะรอยเรื่องนี้กันครับผมอยากจะเริ่มจากประเด็นที่เรียกว่าเป็นการปรับโครงสร้างความเข้าใจใหม่ทั้งหมดเลยนั่นก็คือเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสมาธิกับวิปัสสนาครับเป็นประเด็นคลาสสิกเลยค่ะคือแบบปกติแล้วในแวดวงนักปฏิบัติทั่วไปเนี่ยมักจะมีกรอบความคิดที่ว่าสองสิ่งนี้ทำงานแยกส่วนกันโดยเด็ดขาดคือเราต้องฝึกสมาธิให้จิตดิ่งลึกลงไปจนถึงระดับฌานซะก่อนแล้วพอนิ่งปุ๊บต้องถอนจิตออกมาสู่ระดับปกติถึงจะเริ่มทำวิปัสสนาพิจารณาความจริงได้แต่ข้อมูลจากดร.สุพีชี้ให้เห็นว่ามุมมองแบบแยกส่วนนี้มันอาจจะทำให้เรามองข้ามกลไกที่แท้จริงไปใช่ไหมครับใช่เลยค่ะสิ่งที่น่าทึ่งตรงนี้ก็คือข้อมูลที่อาจารย์อธิบายไว้อิงจากหลักทางอภิธรรมเลยนะคะซึ่งระบุชัดเจนว่าวิปัสสนาแท้จริงแล้วคือสภาวะของปัญญาค่ะหรือจัดว่าเป็นเจตสิกชนิดหนึ่งเจตสิกที่แปลว่าสิ่งที่เกิดร่วมกับจิตใช่ไหมครับถูกต้องค่ะเจตสิกต้องประกอบร่วมกับจิตเสมอมันแยกไปทำงานโดดเดี่ยวไม่ได้ทีนี้พอมันเป็นสิ่งที่เกิดร่วมกับจิตความเชื่อที่ว่าเราต้องออกจากสมาธิลึกๆก่อนถึงจะทำวิปัสสนาได้เนี่ยจึงเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนค่ะแล้วความจริงมันเป็นยังไงครับความจริงก็คือสภาวะของวิปัสสนาปัญญาเนี่ยสามารถแทรกตัวเข้าไปเกิดร่วมหรือทำงานอยู่ภายในระดับฌานซึ่งเป็นสมาธิขั้นสูงได้เลยโดยไม่ต้องถอนตัวออกมาค่ะโหเป็นมุมมองที่พลิกวิธีคิดผมเลยนะครับเนี่ยคือถ้าปัญญาอาศัยจิตที่นิ่งในการทำงานมันก็เหมือนกับว่าสมาธิเป็นเพียงการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปราศจากสิ่งรบกวนเหมือนเราสร้างห้องแลบที่ปลอดเชื้อนิ่งสนิทสว่างจ้าเลยใช่ค่ะเป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเพื่อให้ดวงตาหรือปัญญาของเราเนี่ยสามารถกวาดตามองดูความจริงที่ละเอียดอ่อนมากๆได้โดยไม่มีฝุ่นละอองของความฟุ้งซ่านมาบังใช่ไหมครับใช่เลยค่ะห้องแลบปลอดเชื้อที่คุณเปรียบเทียบมาคือภาพที่ตรงกับสภาวะของจิตที่ปราศจากนิวรณ์หรือกิเลสเลยค่ะเมื่อจิตมีสมาธิบริสุทธิ์มันละอ่อนโยนไม่หวั่นไหวต่อสิ่งเร้าและในสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบนี้แหละแทนที่เราจะปล่อยให้จิตไปแช่นิ่งเสพความสุขเฉยๆวิปัสสนาปัญญาก็จะเริ่มปฏิบัติการค่ะซึ่งในพระสูตรเนี่ยใช้คำกริยาภาษาบาลีคำหนึ่งที่น่าสนใจมากเพื่ออธิบายการทำงานนี้นั่นคือคำว่าปชานาติค่ะปชานาติผมสะดุดใจกับคำนี้มากเลยครับเพราะดูเหมือนมันจะเป็นหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนผ่านจากการแค่นิ่งๆไปสู่การเกิดปัญญาคำว่าปชานาติในบริบทนี้มันต่างจากการที่เราแบบอ่านหนังสือแล้วเข้าใจหรือรู้เรื่องทั่วไปยังไงครับคือปชานาติแปลสั้นๆว่ารู้ชัดค่ะแต่มันไม่ใช่การรู้ชัดแบบตรรกะหรือจำข้อมูลจากการอ่านนะคะแล้วเป็นการรู้แบบไหนครับ
มันคือการประจักษ์แจ้งต่อสภาวะที่กำลังเกิดขึ้นจริงในปัจจุบันขณะเลยค่ะดรสุพีอธิบายว่าเมื่อจิตตั้งมั่นแล้วผู้ปฏิบัติจะเกิดการเปลี่ยนอารมณ์ของจิตหรือเปลี่ยนสิ่งที่จิตเข้าไปรับรู้ค่ะอ๋อเปลี่ยนเป้าหมายการโฟกัสใช่ค่ะจากเดิมที่ในห้องแลบสมาธิเราอาจจะโฟกัสอยู่แค่ลมหายใจเข้าออกที่เป็นจุดเดียวปัญญาก็จะขยายขอบเขตไปสังเกตกลไกทั้งหมดของขันธ์ห้าหรือที่เรียกง่ายๆว่ารูปนามแทนค่ะการเปลี่ยนโฟกัสเพื่อให้ปัญญาเข้าไปรู้ชัดถึงการเปลี่ยนแปลงของรูปนามแบบเรียลไทม์นี่แหละค่ะคือตัววิปัสสนาซึ่งการเข้าไปรู้ชัดในรูปนามเนี่ยมันคงไม่ใช่การมองแบบผิวเผินแล้วใช่ไหมครับอย่างเวลาเรามองร่างกายตัวเองเราอาจจะเห็นเป็นก้อนเลือดเป็นแขนเป็นขาเป็นตัวเรา ใช่ค่ะคนทั่วไปจะมองแบบนั้นแต่วิปัสสนาปัญญาที่ประกอบด้วยพิชานาติจะมองทะลุสมมุติพวกนี้ลงไปเลยอย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างเรื่องรูปว่ามันไม่ใช่ก้อนทึบๆแต่มันคือการประกอบกันของธาตุสี่ดินน้ำไฟลมถูกต้องค่ะที่มีการไหลเวียนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเราโตมาได้ก็เพราะอาหารข้าวขนมที่กินเข้าไปแล้วสุดท้ายมันก็ต้องแตกสลายไปมันเหมือนการทำลายภาพจำที่ว่าร่างกายนี้มีความเป็นปึกแผ่นถาวรไปเลยนะครับใช่เลยค่ะมันคือการชำแหละความลวงตาของการสืบต่อหรือที่เรียกว่าสันตติค่ะที่ทำให้เราเห็นทุกอย่างเป็นภาพต่อเนื่องกันและไม่ใช่แค่ฝั่งรูปกายนะคะกลไกที่ซับซ้อนกว่าคือฝั่งของนามหรือจิตใจค่ะฝั่งนามธรรมนี้น่าจะเข้าใจยากกว่าใช่ไหมครับใช่ค่ะในพระสูตรมักใช้คำว่าวิญญาณเป็นตัวแทนของนามธรรมทั้งหมดซึ่งประกอบไปด้วยเวทนาคือความรู้สึกสัญญาคือความจำสังขารคือความคิดปรุงแต่งฮะปัจฉานาติจะเข้าไปเห็นว่านามธรรมพวกนี้ก็ไม่ใช่ตัวตนที่สิงอยู่ในร่างค่ะแต่เป็นแค่กระบวนการทางจิตที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปอย่างรวดเร็วสปอตไลท์ของสมาธิต้องสว่างพอนะคะถึงจะจับการกระพริบเกิดดับของรูปและนามพวกนี้ทันโอ้พอพูดถึงการสังเกตกระบวนการพวกนี้มันทำให้ผมเห็นภาพเลยครับว่าวิปัสสนาไม่ใช่การได้มาซึ่งสถานะอะไรใหม่ๆแต่เป็นการเรียนรู้สิ่งที่มีอยู่แล้ว ซึ่งในเอกสารมีอธิบายถึงเส้นทางการเรียนรู้นี้ด้วยว่ามีทฤษฎีการทำงานที่แบ่งเป็นบันได3ขั้นเพื่อเข้าไปจัดการกับความทุกข์ใช่ค่ะเราเรียกว่าปริญญา3ค่ะครับซึ่งผมอยากให้เรามาเจาะลึกกระบวนการของแต่ละขั้นกันเลยครับเริ่มจากขั้นแรกก่อนซึ่งในเอกสารระบุไว้ชัดเจนเลยว่าคือยาตะปริญญาที่อ่านว่ายาตะปริญญาใช่ไหมครับถูกต้องค่ะยาตะปริญญาในระยะเริ่มต้นนี้ปัญญาเข้าไปทำหน้าที่อะไรกับประสบการณ์ของเราครับถ้าเรามองการเจริญวิปัสสนาเหมือนการออกเดินทางสำรวจนะคะยาตะปริญญาหรือการกำหนดรู้ด้วยการรู้จักตัวสภาวะก็คือขั้นตอนของการทำแผนที่ค่ะทำแผนที่ยังไงเหรอครับคือในขั้นนี้ปัญญาจะเริ่มเข้าไปแยกแยะองค์ประกอบของชีวิตที่เราเคยขมวดรวมกันเป็นก้อนเดียวเป็นตัวกูของกูเนี่ยให้เห็นเป็นส่วนๆอย่างชัดเจนค่ะอ๋อคือแยกส่วนประกอบออกมาใช่ค่ะเป็นการรู้ว่าอ๋อสภาวะที่กำลังโกรธอยู่นี้เป็นนามธรรมนะไม่ใช่เราโกรธหรือความรู้สึกปวดขานี้เป็นเพียงรูปธรรมที่กำลังแสดงความบีบคั้นออกมานะไม่ใช่ขาของเราการแยกรูปนามแยกธาตุแยกขันธ์โดยไม่เอาเรื่องราวเข้าไปเจือปนเนี่ยแหละค่ะภารกิจหลักของยาตะปริญญาเหมือนเป็นการถอดหรือโครงสร้างความเชื่อเดิมของเราเลยแหละครับพอเราทำแผนที่ได้ชัดเจนแยกแยะได้โดยไม่หลงไปกับเรื่องราวสมมุติแล้วเราก็จะก้าวสู่บันไดขั้นที่2ที่เรียกว่าตีรณปริญญาในขั้นนี้สภาวะทางจิตจะเจอกับอะไรบ้างครับขั้นตีรณปริญญานี่คือช่วงเวลาแห่งการเปิดเผยความจริงอันน่าตื่นตะลึงเลยค่ะมันคือขั้นของการประเมินและตัดสินเมื่อจิตแยกชิ้นส่วนของรูปและนามออกแล้วปัญญาจะเริ่มเห็นพฤติกรรมของชิ้นส่วนเหล่านั้นค่ะแล้วพบอะไรครับพบกับความจริงสากลที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นคือกฎของไตรลักษณ์ค่ะปัญญาจะประจักษ์เลยว่าชิ้นส่วนทุกชิ้นล้วนแต่ไม่เที่ยงหรืออนิจจังเกิดแล้วดับตลอดเวลามันเป็นทุกข์ถูกบีบคั้นให้สลายตัวอยู่เสมอและที่สำคัญที่สุดคือมันไม่ใช่ตัวตนหรืออนัตตาค่ะมันทำงานตามเหตุปัจจัยเราสั่งการหรือบังคับบัญชามันได้ไม่ได้จริงๆการเห็นความจริง3ประการนี้อย่างลึกซึ้งคือหัวใจของขั้นที่2นี้เลยค่ะโหซึ่งการตระหนักรู้ในระดับนี้มันน่าจะสร้างแรงกระเพื่อมทางจิตวิทยาอย่างมหาศาลเลยนะครับเพราะพอเราประเมินแล้วเห็นความจริงว่าทุกสิ่งที่เราเคยหวงแหนมันไม่มั่นคงบังคับไม่ได้
มันก็ต้องนำไปสู่ปฏิกิริยาตอบสนองบางอย่าง ซึ่งก็น่าจะเป็นบันไดขั้นสูงสุด ขั้นที่ 3 ที่เรียกว่าปหานปริญญา ที่ต้องอ่านว่าปหานปริญญาใช่ไหมครับ ใช่ค่ะปหานะปริญญาค่ะ กระบวนการในขั้นนี้คือผลลัพธ์ของการเห็นความจริงใช่ไหมครับ อย่างแน่นอนค่ะปหานปริญญาคือขั้นของการสละทิ้ง หรือการคลายความยึดมั่นถือมั่นค่ะ เป็นผลลัพธ์ทางธรรมชาติที่งดงามที่สุดเลย เมื่อปัญญาประเมินจนแจ้งประจักษ์แล้วว่า ขันธ์ห้ามันแปรปรวนและเป็นทุกข์ จิตจะเกิดปฏิกิริยาถอนตัวออกจากความยินดีพอใจค่ะ อ๋อ ถอนตัวออกมาเองเลย ใช่ค่ะ ในพระสูตรเรียกว่า การละฉันทราคะค่ะ จิตมันจะรู้ตัวแล้วว่า สิ่งที่เอาแน่เอานอนไม่ได้พวกนี้ ไม่ใช่สิ่งที่น่าเพลิดเพลินหลงไหล หรือเอาเป็นที่พึ่งได้อีกต่อไป การคลายมือที่กำแน่นออกโดยอัตโนมัตินี่แหละค่ะ คือเป้าหมายสูงสุดของปริญญา3 แล้วทั้งหมดนี้มันแปลว่าอะไรครับ คือการที่คนเราจะเข้าถึงสภาวะของการสละทิ้งแบบอัตโนมัติได้เนี่ย มันคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือแค่ลองไปนั่งหลับตาแล้วจะเกิดขึ้นเองแน่ๆ ในเอกสารมีการพูดถึงคำว่า สุตตวาอริยสาวโกด้วย อยากรู้ว่าใครกันครับที่จะมีความพร้อมในการทำวิปัสสนาจนเปลี่ยนจิตใจได้ระดับนี้ เป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ เพราะการวิปัสสนาเราด้นสดไม่ได้ ดร.สุพีอธิบายว่า อริยสาวกมีความหมาย2 ระดับค่ะ ระดับแรกคือ สาวกผู้เป็นอริยะ คือบรรลุเป็นพระโสดาบันขึ้นไปแล้ว ซึ่งกลุ่มนี้คือเขามีทิศทางแน่นอนแล้วเนาะ ใช่ค่ะ แต่สำหรับนัยยะที่ 2 ซึ่งตรงกับผู้ปฏิบัติทั่วไปอย่างเราๆมากที่สุด คือสาวกของพระพุทธเจ้า ผู้ตั้งใจปฏิบัติตามคำสอนด้วยความศรัทธาค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม แค่ศรัทธาอย่างเดียวไม่พอนะคะ อ้าว แล้วต้องมีอะไรอีกครับ กุญแจสำคัญคือคำว่าสุตตะ หรือการเป็นผู้มีสุตตะค่ะ สุตตะ ถ้าให้เทียบกับบริบทสมัยนี้ มันก็เหมือนกับเราต้องมี Data หรือมีกรอบข้อมูลที่ถูกต้องติดตั้งอยู่ในหัวก่อนใช่ไหมครับ ไม่ใช่แบบอยากบรรลุธรรมก็ลงมือทำเลยโดยไม่มีทฤษฎี เปรียบเทียบได้ตรงจุดมากๆค่ะ การมีสุตตะ คือการมีสัมมาทิฏฐิเบื้องต้น เป็นแผนที่นำทาง ผู้ปฏิบัติจำเป็นต้องมีคลังข้อมูลที่ถูกต้อง2 ส่วนหลักๆ คือ ต้องรู้จักสิ่งที่จะถูกรู้ อย่างเช่นขันธ์ 5 และต้องรู้อย่างถ่องแท้ถึงวิธีการในการเข้าไปรู้ ซึ่งก็คือการเจริญสติปัฏฐานตามมรรคมีองค์ 8 ค่ะ เข้าใจแล้วครับ การสั่งสมชุดข้อมูลเหล่านี้ผ่านการฟังธรรมที่ถูกต้อง จะเป็นตัวกำกับทิศทาง ไม่ให้เราหลงไปกับการสร้างนิมิต หรือหลงไปกับความสงบที่ผิดทางค่ะ การมีแผนที่ที่ถูกต้องนี่เอง ที่ช่วยป้องกันปัญหาที่เรามักจะได้ยินบ่อยๆ ในวงการนักปฏิบัติ ที่ดร.สุพีฝากคำเตือนไว้ คือเรื่องของคนที่ตั้งใจมากๆ บีบคั้นตัวเองสุดๆ แต่สุดท้ายกลับลงเอยด้วยความท้อแท้ทำจนลิ้นห้อยเลยทำไมความมุ่งมั่นถึงกลับกลายเป็นหอกแหลมทิ่มแทงตัวเองล่ะครับ สิ่งที่มักถูกเข้าใจผิดคือ หลายคนคิดว่าการปฏิบัติธรรมต้องใช้พลังใจเข้าแลก คือฝืนทนบังคับจิตใจ แต่ดร.สุพีอธิบายว่ามันเป็นกระบวนการที่ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ไม่ใช่กบกระโดดข้ามขั้น มันต้องเป็นสเต็ปยังไงครับ มันต้องเริ่มจากการมีสุตตะ คือฟังธรรมให้เข้าใจก่อน เมื่อเข้าใจก็จำได้ จากนั้นนำข้อมูลมาใคร่ครวญจนจิตยอมรับตรรกะว่าเป็นความจริง และจุดเปลี่ยนสำคัญจะเกิดขึ้นตรงนี้ค่ะ เมื่อจิตยอมรับมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าฉันทะ อ๋อ ฉันทะที่แปลว่าความพอใจเหรอครับ ใช่ค่ะ กับตุกรรมยตาฉันทะ คือความรัก ความพอใจ และความเต็มใจอย่างยิ่งที่จะลงมือปฏิบัติค่ะ อ๋อ มันคือความแตกต่างระหว่างการอยากได้ผลลัพธ์กับความรักในกระบวนการ นี่เอง หมายความว่าถ้าเราข้ามขั้นตอนไปใช้ความเพียรแบบอิบดิบบังคับตัวเองให้ตื่นมารวมสมาธิ ทั้งที่ข้างในยังมีความต้านทานอยู่ พลังงานต้านทานนี่แหละ ที่จะไปสูบเอาพลังใจเราจนหมดเกลี้ยง ถูกต้องที่สุดค่ะ ความเพียรที่ปราศจากฉันทะหล่อเลี้ยง ยังไงก็ไปไม่รอดค่ะ เราต้องบ่มเพาะฉันทะให้เกิดขึ้นก่อน ด้วยการทำความเข้าใจเป้าหมาย เมื่อจิตมีฉันทะ ความเพียรที่พอดีจะหลั่งไหลออกมาเองโดยอัตโนมัติเลยค่ะ และมันจะนำไปสู่การประจักษ์แจ้งในสภาวะของอนัตตาในที่สุด พูดถึงอนัตตานี่ถือเป็นไฮไลท์ที่ทรงพลังมากในเอกสารเลยนะครับ ดร.สุพีให้มุมมองเชิงภาษาศาสตร์ที่ลึกซึ้งมากๆ ท่านเตือนมาการตัวในคำว่าอนัตตาแบบเหมาประหลาดว่าไม่ใช่ตัวตนแบบรวบยอดรวดเดียวเนี่ย มันอาจทำให้เข้าใจคลาดเคลื่อน หรือตกไปอยู่ในความเห็นแบบปฏิเสธทุกสิ่งได้เลย ใช่ค่ะ ท่านเสนอแนวทางการแปล2 แบบที่ช่วยปรับจูนความเข้าใจได้ดีมาก
แบบแรกคือแปลแยกเป็นณอัตตาซึ่งแปลว่าสิ่งนี้ไม่ใช่อัตตาไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เขาไม่ใช่เรา เป็นการปฏิเสธความเป็นเจ้าของ ใช่ค่ะ ส่วนแบบที่สองซึ่งอธิบายสภาวะได้รัดกุมมาก คือแปลเป็นนัตถิอัตตาซึ่งแปลว่าไม่มีตัวตนอยู่ในนั้นค่ะ หมายความว่าขันธ์ห้าความเจ็บปวด ความสุข สิ่งเหล่านี้มีอยู่จริงนะคะ แต่ตรงกลางกระบวนการนั้น ไม่มีบุคคล สัตว์ เราหรือเขาเข้าไปสิงสถิตหรือเป็นเจ้าของอยู่เลย โอ้โห ความแตกต่างระหว่างไม่มีอะไรเลย กับมีสภาวะแต่ไม่มีตัวตนอยู่ในนั้น มันเปลี่ยนกระบวนทัศน์เลยนะครับเนี่ย มันทำให้เรายอมรับความจริงตรงหน้าว่าความปวด ความโกรธ มันเกิดจริง เราต้องไม่หนีมัน แค่รู้ทันว่าไม่มีใครเป็นเจ้าของมัน ใช่เลยค่ะ และตรงนี้แหละครับที่มันน่าสนใจมากๆ พอวิปัสสนาปัญญาทำงานได้อย่างเฉียบคม เห็นไตรลักษณ์คลายความยึดติด จนมองเห็นทุกสรรพสิ่งว่า นัตถิอัตตา หรือไม่มีตัวตนอยู่ในนั้น มันก็นำเรากลับไปสู่ภาพใหญ่ที่เราตั้งคำถามไว้ตอนต้น เรื่องของสะพานเชื่อมครับ ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพใหญ่นะคะ ฐานะของวิปัสสนาคือตัวเร่งปฏิกิริยา และเป็นสะพานเชื่อมที่พาจิตไปสู่เป้าหมายสูงสุดค่ะ เมื่อวิปัสสนาพิจารณาความจริงจนอิ่มตัว มันจะผลักดันให้จิตเกิดนิพพิทาหรือความเบื่อหน่ายในสังขารค่ะ เบื่อหน่ายแบบไหนครับ คงไม่ใช่ซึมเศร้านะครับ ไม่ใช่เลยค่ะ ไม่ใช่เบื่อแบบเกลียดชังโลก แต่เป็นความเบื่อหน่ายจากปัญญา ที่เห็นว่าสิ่งเหล่านี้หาแก่นสารไม่ได้ เมื่อนิพพิทาเต็มเปี่ยม จิตจะก้าวเข้าสู่วิราคะ คือคลายกำหนัดยินดี ซึ่งสภาวะนี้แหละค่ะ ที่เป็นจุดอธิบายของการเกิดมรรคหรือทางแห่งการหลุดพ้น ถ้าสรุปให้เห็นภาพชัดๆ ก็คือ วิปัสสนาทำหน้าที่เป็นสวิตช์เปลี่ยนอารมณ์ของจิต จากเดิมที่คุ้นชินกับการยึดเกาะโลก เอาขันธ์ห้ามาเป็นอารมณ์ วิปัสสนาจะไปทำลายความชอบธรรมในการยึดติดนั้น และส่งไม้ต่อให้จิตระดับมรรคพลิกขั้วไปยึดหน่วงเอานิพพานเข้ามาเป็นอารมณ์แทน เป็นการสรุปที่ครอบคลุมมากค่ะ วิปัสสนาจึงไม่ใช่ปลายทาง แต่เป็นเครื่องมือเตรียมความพร้อมของจิตให้บริสุทธิ์และมีกำลังพอ ที่จะรองรับสภาวะของอริยมรรคได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ มาถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าหลายท่านคงได้เห็นกลไกการทำงานของปัญญาในอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ ก่อนจากกันผมอยากทิ้งท้ายด้วยแนวคิดนี้ครับ ลองจินตนาการดูสิครับว่า ถ้าความวุ่นวายใจหรือความทุกข์ที่ประดังประเด็นเข้ามาในชีวิตเราทุกวันนี้ ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องวิ่งหนีหรือกดทับมันไว้ แต่แท้จริงแล้วมันคือวัตถุดิบชั้นเลิศที่วิปัสสนาปัญญาของเราเฝ้ารอคอยที่จะนำมาตั้งเป็นอารมณ์ เพื่อเรียนรู้และชำแหละให้เห็นความจริง การมองเห็นความทุกข์แบบนี้ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของอิสรภาพที่แท้จริงก็ได้นะครับ เป็นมุมมองที่ทรงพลังและให้แง่คิดที่ดีมากๆเลยค่ะ ครับผม และสำหรับทุกท่านที่ร่วมเดินทางสำรวจข้อมูลกับเรามาจนถึงตอนนี้ ผมขอเชิญชวนให้ผู้ฟังทุกท่าน ช่วยกันกด subscribe กดไลค์และกดแชร์สิ่งดีๆเหล่านี้ เพื่อเป็นการส่งต่อความรู้ให้ผู้อื่นต่อไปด้วยนะครับ ใช่ค่ะ และอย่าลืมคลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิป YouTube นี้ด้วยนะคะ เพื่อเข้าไปฟังรายละเอียดการบรรยายฉบับสมบูรณ์ของอาจารย์สุพีทุงทองค่ะ ถูกต้องครับ ผมขอเน้นย้ำให้ผู้ฟังทราบเลยนะครับว่า การบรรยายคลิปเต็มนั้นมีอรรถรสน่าติดตามมากๆ และท่านจะได้รับความรู้เกี่ยวกับภาษาบาลีอย่างลึกซึ้ง แม้ว่าจะเป็นผู้ที่ไม่รู้ภาษาบาลีมาก่อนเลยก็ตาม รับรองว่าฟังเพลินและได้ปัญญาแน่นอนครับ วันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ